โหยร้อนขนาดนี้ดูสิคะแอร์ยังเอาไม่อยู่เลยหน้าร้อนแบบนี้อยากกินอะไรที่มันชื่นใจจังเลยฮ่านี่ป้าป้อมมีแตงโมติดบ้านไว้พอดีเลยค่ะเนี่ยแต่อย่างป้าป้อมมานะจะให้กินแตงโมเฉยๆคงไม่ได้หาเรื่องวุ่นวายเล่นซะงั้นวันนี้ครัวชั้นสูงจะสอนทำปลาแห้งแตงโมค่ะการอยู่ที่สูงไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะยิ่งอยู่คอนโดสูงก็ยิ่งห่างไกลจากอาหารวันนี้ป้าป้อมจะมาทำให้เห็นว่าครัวเล็กๆในคอนโดก็ทำอาหารดีๆได้ใช้งบไม่สูงและทำให้ชีวิตบนที่สูงขึ้นได้อีกขึ้นไปค่ะขึ้นไปครัวชั้นสูงกัน High Zone Kitchenปลาแห้งแตงโมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอาหารที่จะช่วยดับร้อนของคนไทยในสมัยก่อนมาเป็นเวลานานแล้วล่ะเนื่องจากเมื่อก่อนเนี่ยบ้านเราไม่มีตู้เย็นไม่มีน้ำแข็งนะคะการกินผลไม้ที่ชื่นใจเนี่ยก็จะช่วยดับร้อนได้ภาษาโบราณเขาเรียกเมนูนี้ว่าปลาแห้งแตงอุลิตแต่ป้าป้อมลองอ่านดูนะสามารถจะโยงไปได้ว่าเป็นการนำผลไม้มากินกับของคาวเนี่ยเราเหมือนฝรั่งอยู่นะเหมือนที่เมืองนอกเขากินเมลอนแคนตาลูปกับพวกพาม่าแฮมอะไรเค็มๆแบบนี้ค่ะเราก็มีเหมือนกันของเราก็วอเตอร์เมลอนหรือแตงโมของเรานี้ละค่ะกินกับปลาแห้งบ้านเราเห็นไหมเหมือนกันยังกับอะไรดีแล้วน่าจะอร่อยเช่นเดียวกันด้วยค่ะถ้าอย่างนั้นเราอย่าเสียเวลาเลยเรามาลงมือทำกันเลยค่ะนี่ปลาแห้งวันนี้ป้าป้อมใช้ปลาช่อนแดดเดียวค่ะเด็กๆสมัยนี้จะรู้ไหมว่าปลาช่อนแดดเดียวที่มีชื่อเสียงเนี่ยอยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรีเขาจะเรียกปลาช่อนแม่ลาปลาช่อนสิงห์บุรีปลาแดดเดียวอร่อยที่สุดค่ะแต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหาแล้วค่ะแอปต่างๆมีครบค่ะหรือไม่ก็ไปเดินตลาดชาวบ้านหาได้ง่ายแน่นอนค่ะนอกจากปลาช่อนแล้วนะยังมีปลาแดดเดียวสารพัดไปหมดเลยไปเลือกกันได้เลยแต่เมนูนี้ป้าป้อมเลือกใช้ปลาช่อนเพราะเนื้อเยอะและเนื้อฟูค่ะสมัยโบราณนะคะเขาใช้ปิ้งไฟอ่อนๆแต่เดี๋ยวนี้เราอยู่ในคอนโดเรามีเตาอบป้าป้อมจะวางบนถาดแล้วเข้าไปอบที่ไฟ160องศาทิ้งไว้ประมาณสัก45นาทีหรือจนกระทั่งแห้งค่ะแต่ระหว่างนั้นเนี่ยเราเตรียมตัวได้หรืออีกทีเราอบและทิ้งข้ามคืนเลยค่ะวันรุ่งขึ้นเนี่ยเราจะได้มาแกะเมื่อปลามันเย็นแล้วง่ายขึ้นไปอีกเอาละค่ะป้าป้อมจะเอาปลาแดดเดียวเนี่ยใส่เข้าไปในเตาอบค่ะระหว่างที่เราอบปลาแดดเดียวนะคะให้เนื้อแห้งลงป้าป้อมก็มาเตรียมของอีกแค่อย่างเดียวค่ะนั่นคือเจียวหอมการเจียวหอมนะคะถ้าได้หอมลูกใหญ่แบบหอมแขกคือขนาดประมาณนี้ก็จะซอยง่ายแต่ถ้าเป็นหอมลูกเล็กแบบนี้ถ้าเรามีติดบ้านนะคะป้าป้อมแนะนำว่าให้หั่นไม่ใช่ซอยบางนะคะให้มีความหนานิดนึงเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยเวลาที่เราเจียวแล้วถ้าบางเกินไปเขาจะหดจนมองอะไรแทบไม่เห็นเลยค่ะนี่ค่ะป้าป้อมขอประมาณขนาดนี้นะคะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะเราก็ตั้งกระทะน้ำมันรอเลยค่ะวิธีที่จะซับน้ำออกจากหัวหอมนะคะป้าป้อมจะใช้แป้งสาลีอันที่จริงแล้วแป้งสาลีก็ได้แป้งข้าวเจ้าก็ได้ค่ะเพราะเราไม่ได้ต้องการว่าจะกรอบหรืออะไรแต่เราต้องการให้แป้งเหล่านี้มาช่วยซับน้ำจากหัวหอมค่ะอย่าลืมนะคะหัวหอมมีน้ำเยอะนะคะคราวนี้นะคะป้าป้อมดูแล้วน้ำมันร้อนไหมลองนิดนึงโอ้ร้อนดีเลยค่ะป้าป้อมก็จะเอาหอมที่เราคลุกแป้งไว้ใส่กระชอนสักหน่อยนึง
พื่อจะไม่ให้แป้งติดเป็นก้อนๆค่ะเราก็เคาะเศษแป้งที่เหลือออกค่ะมันก็จะมีเศษที่เกินเนี่ยล่วงมาข้างล่างหัวหอมก็จะมีแป้งเคลือบอยู่แค่นี้เองค่ะนี่เลยค่ะเห็นไหมคะสำคัญน้ำมันต้องร้อนค่ะแต่อาจจะไฟไม่ได้แรงเต็มที่แต่น้ำมันต้องร้อนได้ที่เมื่อกี้ป้าป้อมลองโดยการโปรยเศษแป้งลงไปในน้ำมันถ้ามีพรายฟูขึ้นมาล่ะแสดงว่าใช้ได้ถ้าสังเกตดีๆนะคะทำไมป้าป้อมหั่นหัวหอมให้หนานี่แหละค่ะเหตุผลดูในกระทะเขาจะหดตัวลงเรื่อยๆถ้าหั่นบางป่านี้ไหม้เรียบร้อยแล้วค่ะการเจียวหอมเจียวกระเทียมเนี่ยนะคะป้าป้อมแนะนำให้คนอยู่เสมอถ้าปล่อยนะคะเขาจะไหม้แค่เฉพาะขอบๆโดยที่ตรงกลางยังไม่แม้แต่จะเกรียมเลยค่ะเพราะฉะนั้นเราต้องคนให้เขากระจายตัวรับความร้อนเท่าๆกันค่ะต้องจับตาดีๆเลยค่ะเพราะว่าเวลาบดเขาจะเหลืองเร็วมากและเราต้องกะให้ได้เอาขึ้นก่อนความเหลืองที่เราต้องการหน่อยนึงเพราะว่าเขาจะมาระอุด้วยความร้อนเห็นไหมคะตอนนี้ค่ะพอเริ่มเหลืองป้าป้อมเริ่มเอาขึ้นแล้วค่ะเพราะถ้าคืนรอนานกว่านี้เนี่ยหัวหอมก็จะไหม้ค่ะถามว่าไหม้แล้วเกิดอะไรขึ้นขมสิคะปลาแห้งแตงโมเราเสียหายทันทีค่ะเห็นไหมคะเมื่อกี้ตอนที่ป้าป้อมตักขึ้นน่ะยังไม่เหลืองขนาดนี้เลยพอขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วเหลืองต่ออีกหน่อยสุกพอดีค่ะเป็นสีทองระหว่างนี้นะคะป้าป้อมขอไปนั่งตากแอร์รอปลาแห้งให้แห้งได้ที่ก่อนค่ะเดี๋ยวขอให้ป้าป้อมไปตากแอร์รออีกแป๊บนะคะขืนแก่ตอนนี้มือพองค่ะดูสิปลาของป้าป้อมเย็นแล้วมาแกะปลากันเลยค่ะเรามาดูสิเราเอากระดูกกลางออกอย่างนี้เลยโอ้เนื้อดีมากเลยค่ะเนื้อที่ติดกลางพวกนี้ใช้ได้หมดเลยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องแหลกค่ะเราเลาะเอาแต่เนื้อนะคะไม่เอาก้างไม่เอาหนังเลยค่ะเห็นไหมอันนี้ป้าป้อมว่ามันก็ง่ายนะดูดิเศษของก้างมันก็ติดอยู่กับหนังแบบนี้ง่ายนะคะเมื่อเราแกะเนื้อปลาแห้งแล้วนะคะป้าป้อมจะเอามายีในครกค่ะการยีในครกเนี่ยทำให้เนื้อปลาแห้งป่นละเอียดขึ้นและฟูขึ้นค่ะนี่ค่ะเราตำแล้วยีเพื่อให้เนื้อปลาแห้งฟูแบบนี้ค่ะเมื่อเรายีปลาแห้งฟูแล้วเราจะมาคั่วให้ปลาแห้งกรอบกันค่ะป้าป้อมใช้กระทะเดิมใช้น้ำมันที่เราเจียวหอมไว้เนี่ยมันมีกลิ่นหอมในตัวของมันแต่ว่ากรองแป้งที่ตกตะกอนอยู่ออกทิ้งไปแล้วนะคะเห็นไหมคะน้ำมันก็ค่อนข้างจะใสใช้ได้แบบนี้แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนิดหน่อยพอนะคะเราไม่ได้จะทอดมากไม่งั้นเดี๋ยวปลาแฉะนานกระจายน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะแล้วเมื่อกระทะร้อนเราก็ใส่ปลาที่เรายีไว้ลงไปค่ะแล้วก็เราก็เริ่มคั่วปลาที่เรายีไว้จนเป็นสีเหลืองทองและค่อนข้างกรอบค่ะในระหว่างนี้นะคะจะสามารถหยอดน้ำมันเติมลงไปก็ได้แต่ป้าป้อมจะไม่หยอดถ้าไม่จำเป็นเพราะว่ามันจะทำให้มันเลี่ยนนะคะใช้น้ำมันเยอะเกินไปเราใช้ความร้อนกับน้ำมันเล็กน้อยเติมได้แต่อย่าเยอะเกินไปค่ะเมื่อปลาแห้งเริ่มออกสีทองนะคะเขาก็จะมีความกรอบแบบนี้ค่ะเขย่าในกระทะเราจะได้ยินเสียงเลยค่ะนี่แหละค่ะเป็นความแห้งของปลาคือแห้งกรอบแล้ว
เช่นกันนะคะ เช่นเดียวกับการทอดของสีทั้งหลายในเมื่อมันมีความร้อนระอุอยู่ในตัวมันดังนั้นเราต้องเอาขึ้นก่อนความเหลืองที่เราต้องการหน่อยหนึ่งแค่นี้เป็นพอค่ะตอนนี้นะคะเราต้องพักให้ปลาแห้งเย็นซะก่อนที่จะใส่น้ำตาลลงไปคลุกเพราะถ้าปลาแห้งยังร้อนอยู่ใส่น้ำตาลลงไปน้ำตาลละลายปลาแห้งแฉะค่ะเราเตรียมปลาแห้งแล้วรอปลาแห้งเย็นนะคะเรามาเตรียมแตงโมกันเลยค่ะวันนี้ป้าป้อมมีแตงโมถึง2 ลูกทำท่ามสีแดงค่ะสีเหลืองค่ะอันนี้นะคะป้าป้อมจะตัดให้มีขนาดเท่ากันค่ะเราเตรียมแตงโมแล้วนะคะเอาจริงๆนะป้าป้อมว่าไปแช่เย็นรอไว้แป๊บหนึ่งปลาแห้งเนี่ยนะคะเราชิมก่อนว่าของเราเค็มไหมถ้าเค็มแล้วก็ไม่ต้องเติมเกลือแต่ถ้าเค็มไม่พอก็สามารถเติมเกลือได้เช่นกันค่ะตอนนี้นะคะที่เราคั่วจนแห้งกรอบแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะมองเห็นก้างได้ชัดเจนตอนนี้ล่ะค่ะสามารถเอาออกได้เลยป้าป้อมใส่น้ำตาลลงไปประมาณ2 ช้อนโต๊ะนะคะนี่เห็นไหมคะพอปลาแห้งเขาเย็นเนี่ยน้ำตาลเขาก็ยังคงเป็นเกล็ดอยู่ถ้าเราใส่ลงไปทั้งที่ร้อนๆนะน้ำตาลละลายหายไปหมดเลยปลาแห้งก็จะแฉะอันนี้นะคะหอมหรือไม่อยู่ตรงนี้ของเราค่ะใส่ลงไปค่ะเราเจียวไว้สวยงามใช่ไหมคะเราคลุกให้เบามือค่ะใครอยากใส่หอมเจียวมากหรือน้อยนี่ตามสบายเลยนะคะปลาแห้งจะกินกับแตงโมของเราก็เสร็จแล้วปลาแห้งนี้กินกับข้าวเหนียวมูนก็เป็นข้าวเหนียวหน้าปลาแห้งหรือคนโบราณเอาปลาแห้งนี้ไปโรยข้าวกินก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งค่ะตอนนี้เราก็ไปเอาแตงโมเย็นๆในตู้เย็นมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะปลาแห้งผัดออกรสเค็มๆหวานๆกินคู่กับแตงโมหวานเย็นชื่นใจเป็นอาหารโบราณที่ทำกินเองได้ไม่ยากนะคะและก็หากินได้ไม่ง่ายเท่าไหร่แล้วด้วยมาลองทำกันค่ะแต่ตอนนี้ป้าป้อมขอไปกินปลาแห้งแตงโมคลายร้อนก่อนค่ะเก็บครัวเสร็จแล้วก็มากดกระดิ่งกด Subscribe ไว้นะคะเพราะว่าครัวชั้นสูงยังมีอีกหลายเมนูจะได้ไม่พลาดกันค่ะ